สดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะที่อยู่ตรงถนนศรีนครินทร์ค่ะประมาณศรีนครินทร์ที่53นะคะเดี๋ยววันนี้ลิศจะพาเพื่อนๆไปตลาดร่มเหลืองตรงพาราไดซ์นะคะก่อนจะถึงตลาดร่มเหลืองเนี่ยเราจะเจอตลาดอยู่สะอาดมาร์เก็ตค่ะเป็นตลาดตรงนี้เป็นตลาดทุกวันนะคะแต่ว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยของกินของขายจะเยอะกว่าก็จะตั้งแต่6 โมงเช้าแล้วนะคะถึงสักประมาณน่าจะเที่ยงได้นะคะเนี่ยแต่ว่าตอนนี้ที่ลิศมาเนี่ยประมาณ10 โมงแล้วนะเดี๋ยวไปตลาดร่มเหลืองนะคะตลาดร่มเหลืองยังไม่เคยมาเลยตลาดอยู่สะอาดเนี่ยเป็นตลาดใหญ่นะคะเดินแบบเดินเมื่อยอะค่ะเพื่อนๆแล้วร้านค้าเยอะมากไม่แน่นะคะเดี๋ยวถ้าถ่ายตลาดร่มเหลืองเสร็จอาจจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูถ้ายังไม่ว่างนะคะตรงนี้เป็นศรีนครินทร์ที่53ค่ะที่เห็นในฟีดข่าวนะคะเขาขึ้นโชว์บ่อยมากเลยตลาดร่มเหลืองเนี่ยล่อตาล่อใจลิศมากดูสิว่ามีอะไรบ้างนะเห็นร่มเหลืองๆตรงนี้จะเป็นสถานีรถไฟฟ้าสวนหลวงยังไม่เดินนะคะเดี๋ยวขอชมสถานีก่อนเดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วนะคงแบบว่าสะดวกสบายกว่านี้นะคะแต่ที่ลิศมานี่ก็สะดวกนะลิศมาจากอนุสาวรีย์ชัยใช่ไหมลิศนั่งสายR26นะคะ R26E นะคะถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมาถึงเมื่อพาเลยเดี๋ยวคำอธิบายต่างๆนะคะของสถานที่ที่ไปเนี่ยจะอยู่ตรงคอมเมนต์บนฝึกค่ะลิศจะปักหมุดไว้นะคะร่มดีนะคะฝั่งนี้วันนี้แดดแรงมากค่ะคือยังไม่6 โมงเช้าเลยฟ้าสว่างแล้วก็แดดเปรี้ยงเลยนะคะช่วง2-3 วันนี้จะแดดแรงนะเพื่อนๆออกจากบ้านก็พกน้ำจิบน้ำบ่อยๆนะคะมีเสื้อผ้าตลาดขนาดกำลังน่ารักค่ะเดี๋ยวเดินแล้วจะเข้าไปอัปเดตอยู่สะอาดให้สักหน่อยนะคะไหนๆมาแล้วอยู่ใกล้ๆกันน่าจะยังไม่วายเท่าไหร่นะคะวันนี้ที่ลิศมาเดินคือวันที่20ค่ะเพื่อนๆ20 พฤษภาคมนะคะพศ 2566ค่ะเวลาประมาณ10 โมง 10 นาทีนะคะร้านแรกนั่นเป็นร้านเสื้อนะเสื้อแบรนด์เนมเป็นมือ1มือ2ค้าๆกันนะคะเสื้อผ้าเยอะค่ะที่มีแจงรอนด้วยแจงรอนเขาจะคล้ายๆห่อหมกผสมทอดมันนะคะโกซองสวัสดีค่ะโกซองฮาน่านะคะขอบคุณมากค่ะโอ้หอมจังซ้ายมือค่ะกาแฟสวัสดีค่ะหอมมากหอมจังเลยอันนี้เป็นวัฟเฟิลนะคะเอาโกโก้หวานน้อยค่ะโกโก้หวานน้อยนะโอ้ยหอมหอมกาแฟมากอันนี้มีน้ำลำไยด้วยนะคะตลาดขนาดกำลังน่ารักค่ะเพื่อนๆแล้วทางเนี้ยเขาจะมีแดดอยู่นิดเดียวนะคะลิศก็ว่าทำไมเขาขายได้ถึงเที่ยงมันไม่ร้อนเพราะว่าตึกของห้างเนี่ยบังค่ะตอนแรกที่ลิศเห็นในโฆษณาตลาดร่มเหลืองลิศมันจะร้อนขนาดไหนวะเพราะว่าเขาขายถึงเที่ยงนะคะดูบรรยากาศรอบๆนะคะมีแค่นี้เองค่ะ2 บล็อกนะคะแต่ตลาดเล็กใหญ่ลิศว่าไม่สำคัญนะสำคัญที่ว่าจำนวนคนซื้อกับคนขายเนี่ยมันบาลานซ์กันไหมมันสมดุลกันไหมนะคะจะทำให้ขายได้
บางทีถ้าตลาดใหญ่มากๆแล้วแต่คนแบบคนน้อยกว่าร้านค้าก็ขายยากนะคะก็คือต้องเฉลี่ยกันไปของกินมันมีเยอะคนก็สามารถเลือกได้นะคะหลายร้านแต่ถ้าขนาดกำลังดีแล้วคนเดินก็พอดีกันก็จะขายได้หรือว่าถ้าคนเดินเยอะกว่าร้านค้าก็จะยิ่งดีค่ะตรงนี้จะเป็นเสื้อผ้ากับของกินเนี่ยครึ่งๆนะคะลิฟดูแล้วติดโกโก้มากเลยอ่ะลิฟติดพวกโกโก้แล้วก็พวกถั่วนะคะพวกเมล็ดธัญพืชอะไรพวกนี้แล้วติดอีกอย่างหนึ่งคือกล้วยน้ำว้าค่ะเพื่อนๆกล้วยน้ำว้าต้องติดบ้านเอาไว้นะคะคิดว่าส่วนหนึ่งที่ตอนนั้นที่เป็นกรดไหลย้อนเนี่ยที่ผ่านมาได้ก็ช่วงนั้นกินอะไรได้ไม่เยอะนะคะกินกล้วยน้ำว้านะคะหันมากินกล้วยน้ำว้าแก้วนี้สวยอ่ะเอาเป็นกระโดดจ้าอันนี้เลยเอสจีโกโก้หวานปกติไหม หวานน้อย หวาน อเมริกาโน่ไม่หวาน น้ำแข็งไม่ต้องเยอะก็ได้ค่ะไม่ต้องเต็มแก้วไม่เป็นไร น้ำแข็งมาเยอะเหรอคะ ใช่น้ำเยอะนะคะ ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรสีสวยมากเลยแก้วนี้เท่าไหร่คะ 50 บาทจ้าขายวันเสาร์อาทิตย์ ใช่ค่ะ ถึงเที่ยงใช่ไหมคะ ใช่เดี๋ยวก็เก็บเล่น เดี๋ยวก็เก็บแล้วยังได้ทานนะพี่มีร้านประจำไหม อยู่ศรีนครินทร์24หนูเปิดหน้าบ้าน ศรีนครินทร์ที่ 24 ใช่ไหมคะ ใช่ ชื่อร้านอะไรอ่ะ สลิปออ10ค่ะลูกค้าค่ะ นี่สั่ง Delivery ได้ไหม ได้ค่ะ ได้ใช่ไหมของแอปอะไรอะคะ มีในไลน์แมนกับโรบินฮูดนะคะ หนูแนะนำเป็นโรบินฮูด ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ กินแล้วยิ้มมาเพื่อนๆ คือเขามีความละมุนนุ่มนะคะ แล้วก็เข้มด้วย อร่อยค่ะน้อง อร่อย อร่อย ไปต่อค่ะเพื่อนๆ อร่อยค่ะร้านเนี้ย มีน้ำลำไยนะคะ ทางนี้มีตอนแรกนึกว่ามีแต่ข้างหน้านะคะด้านข้างมีค่ะเพื่อนๆเข้าด้านข้างก่อนเลยแล้วกัน มีแมสนะคะ มีของใช้กระจุกกระจิกนี่แคตตัส จะเหมือนกันทุกคน อย่างลูกค้าคนนึงค่ะเขาไปจุดพร้อมกัน
ที่ลองรีดนะคะ เดินอ้อมมาทางด้านข้างห้างค่ะ ให้ดูประมาณอย่างนี้นะคะเนี่ยล่ม ไม่ได้ชอบไหนเดียวเดียวมันเอาอันเดียวไม่ได้ โอ้เสื้อนะคะตลาดน่าเดินค่ะเพื่อนๆตลาดเนี้ยคือไม่ได้เน้นของกินอย่างเดียวนะคะ เราได้ช้อปปิ้งด้วยแหละมีอโรมาด้วยนะคะรองเท้าก็มีเสื้อในกางเกงในเสื้อในตัวละ60กางเกงใน20 บาท กลิ่นเนี่ยมันกลิ่นอะไรวะเนี่ย เสื้อผ้ามีทั้งมือหนึ่งมือสองนะคะผ้าเช็ดเท้านะคะผ้านวม ซื้อปุ๋ย ผ้าคลุมเตียง 30 บาทของจาก20 2แล้วเขาโรยใส่ให้เขาโรยใส่แล้วก็ล้างน้ำโขลกให้หมด ถ้าเป็นชุดออกกำลังกายโอเค ตลาดนี้เหมาะกับการทำตลาดมากเลยนะคะ ได้ถึงเที่ยงจริงๆแหละเพราะไม่ร้อนเลย ปกติเขาจะมี เอาข้างนี้ก่อนละกันนะ เพราะว่าเดี๋ยวลิต้องเดินออกทางเดิม ของแท้นะจ๊ะไม่มีกล่องไม่มีถุงนะจ๊ะ เราเข้าไปในซอยนี้เราก็จะไปเที่ยวสวนหลวงร9ได้นะคะ มาเดินเล่นกันก็ได้ค่ะ แล้วก็ไปเที่ยวสวนหลวงนะคะ พวกนั้น790ค่ะเล็ก35ไซส์ใหญ่40ค่ะ กระเป๋าแว่นตามี เรียนซื้อไปขนาดนี้2 ปี นี่ประมาณ10 โมงกว่าๆนะคะ คนยังแน่นอยู่กระทะค่ะน้ำหอมกระเป๋ามีนะคะ ออกมาแล้ว ให้ดูฝั่งตรงข้ามค่ะ แล้วก็ไม่ขึ้นแล้วกันนะ เนี่ยทางเนี้ยพอร้อนเขาก็ไม่มีร้านนะคะเขาก็จะตั้งฝั่งที่ไม่ร้อนรองเท้ามีเสื้อผ้ามีเยอะอ่ะ60 บาท2 ตัว100เสื้อ200ทั้งร้านนะคะก็จะปนกันนะคะค้ากันนะคะมีทั้งร้านมือหนึ่งมือสองนะคะนี่250ก็ต้องซื้อตามนี้อยู่ดีนะอ๋อเนี่ยเหรอเลยเหรอเนี่ยเหรอสีดำเหลือเท่าไหร่ กระเป๋า ไม่ใหญ่นะเปิดมาก็พอดีนะกันน้ำกันตรงนี้ซ้ายขวานี่นะซ้ายขวานี่ครับ เสื้อผ้าลินินค่ะ สวยนะ รอบหน้านะแม่ โอ้เสื้อผ้าเยอะ ชุดนอนมีค่ะ อันนี้เป็นหินนะคะ หน้าโรงเรียนน้องอะ รองเท้ามือสอง ขายเก่งไม่มันจริงนะ มันดีจริงพี่จริงใจกับลูกค้าด้วยเพราะพี่
ใครอยากดูเสื้อผ้าแวะมาตลาดนี้ได้นะคะ เยอะนะค่อนข้างเยอะเลยแหละ ของกินจะเป็นทางโซนด้านหน้านะคะอโรมา แล้วลองดมก่อนได้นะคะ นี่เสื้อสวยอะร้านเนี้ยมีสวยๆหลายร้านเลยค่ะเสื้อ เดี๋ยวปีหน้ามาตลาดนี้แล้วกันนะคะ ซื้อฝากแม่ ดูก่อนได้นะคะดูก่อนได้ค่ะร้านหนูเองค่ะ กระเป๋านี่ร้านนี้แว่นตานะคะ แว่นตาเยอะเลย อ๋อก็ไม่หักไม่หักเกี่ยวได้หนูปกติเอาหนูลูกมันก็ สายตายาวนะคะกองแสงสีฟ้า สวมทับแว่นกันแดดมีค่ะ ร้านนี้ร้านใหญ่นะคะ เสื้อชั้นใน ออกมาทางด้านหน้าแล้วนะคะ เดินอีกล็อกหนึ่งค่ะ ตุ๊กตาก็มี ก็ร่มเหลืองสมชื่อ หอมนมเสื้อชั้นในกางเกงในก็เยอะนะคะ ร้านนี้เป็นร้านใหญ่ๆเลยเดี๋ยวมาค่ะ มีรองเท้า เป็นเสื้อซับในเด็กนะคะ เสื้อในเด็กกางเกงในชุดนอนเด็กค่ะนี่โหสีแบบสีสวยค่ะเพื่อนๆสีสบายตามากกางเกงใส่ข้างในกระโปรงอะนะคะกางเกงในสวยสีละมุนสีสะอาดอ่ะค่ะขอบคุณค่ะ เต็มร้านเลย อันนี้เป็นเสื้อนะคะชุดแบบชาวเหนือค่ะชุดแบบชาวเขาผ้าเหนือรวมกันซะอย่างนั้นมีน้ำนะคะเป็ดน้ำปั่นน้ำบ๊วยน้ำอัญชันน้ำสมุนไพรค่ะเพื่อนๆหน้าเหลืองหมดแล้วนะคะ ร่มสีเหลืองเสื้อชั้นในไร้ขอบนะคะเสื้อกางเกงออกมาแล้วค่ะนี่เราจะเจอพวกแบรนด์เนมนะคะมือสองเยอะนะตรงโซนทางขวามือเนี่ยโดนแดดน้อยเดียวเที่ยงก็ยังประมาณนี้ค่ะตลาดขนาดกำลังดีเลยค่ะเพื่อนๆเดินสบายเลยนี่10 โมงกว่าๆนะคะยังเดินได้ชิวๆเลยก็คือไม่ร้อนมากนะคะก็ถ้ามีโอกาสมาเดินเล่นกันนะคะอันนี้เป็นแล็กกิ้งนะคะเนี่ยที่เห็นอยู่ตรงเนี้ยแล็กกิ้งเด็กผู้หญิงนะคะเป็นลายการ์ตูนน่ะ5 แถม 1ด้วยก็เดี๋ยววันนี้ปิดคลิปกันตรงนี้นะคะตลาดร่มเหลืองค่ะวันเสาร์อาทิตย์นะคะหน้าพาราไดซ์วันนี้ขอบคุณมากค่ะที่รับชมและติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะขอบคุณมากค่ะ